สแกน60ค่ะหยิบถุงเงินแต่เราดูที่มันมีตัวที่นะคะกันนะคะต้องเพิ่มน้ำมันกันนิดหน่อยไม่ต่อจะไปบ้านพี่เจนกันให้ได้
ร้านให้ยืมอะไรยืมเงินร้านมันแล้ว
Show you